โอเคครับก็ขอต้อนรับน้องโฟจากเดียวพอลโลโปรเจกต์เหมือนกับเรานะครับผมแนะนำตัวหน่อยสวัสดีครับผมโฟชยานินครับผมก็เป็นผู้เข้าแข่งขันจากรายการเดียวพอลโลโปรเจกต์เหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้ไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีครับผมไม่ได้เจอมานานมากอ่ะเพราะแบบใครเปลี่ยนแปลงสุดเอาจริงว่าผมว่าพี่มาไม่ค่อยเปลี่ยนเลยไม่ค่อยเปลี่ยนเลยเหมือนเดิมไม่เกี่ยวอย่าเพิ่งเจ๊เจ๊ ยิงวัดได้มากถึงเขาพี่มาร์ทยังไม่เปลี่ยนสุดเหมือนเดิมอ่ะถ้าเห็นชัดๆก็น่าจะพี่พิวพี่พิวก็ดูเปลี่ยนอยู่นะเพราะตอนนั้นร่างธรรมดาไงตอนนี้ซุปเปอร์เซียไม่เพราะว่าผมได้ยินมาว่าเขาผมได้ยินมาว่าเขาลดน้ำหนักเลยก็เลยแบบดูเปลี่ยนเยอะสุดใช่ก็หล่อขึ้นนะรู้สึกว่าพี่เขาหล่อขึ้นอ่ะหล่อขึ้นทุกคนเลยอุ้ยเอาจริงครับกลัวดิได้ยินพี่เขาเล่าให้ฟังแล้วก็เริ่มกลัวแล้วไม่ต้องกลัวจริงไม่ต้องกลัวมันไม่ใช่ผมได้ยินว่าพี่กลัวสุดเลยนะสอนเขาไม่สอนเขาผมได้ยินว่าพี่กลัวสุดเลยนะพี่ผ่านมาแล้วไงแต่พี่ทำแค่ตาใช่ไหมใช่ผมต้านทานดีแล้วไงทำ2 ข้างนะไม่ทำข้างเดียวได้คำถามแรกว่าเรา2 ข้างก็รู้สึกดีใจแทนพี่ๆครับที่ได้แบบได้ไปปรับบุคลิกภาพปรับบุคลิกทำไมเราไม่ไปนะไม่โฟคิดใจว่าทำไมไม่เป็นผมวะทำไมไม่เป็นผมวะแล้วตอนนั้นเหมือนพี่เขาบอกว่าอายุไม่ถึงด้วยแล้วก็แบบอะไรอย่างใช่ผมไม่ชนะด้วยไงใช่ปะอุ้ยแล้วเศร้าเลยอะไรความเป็นโฟนะครับตัวจริงเป็นอย่างนี้เลยทุกคนเห็นยังไงก็อย่างนั้นเลยครับน้องเล็กของเราจริงๆก็ไม่เสียใจครับแค่ได้เขาเห็นว่าแบบผมสามารถพัฒนาต่อได้เขาว่าเอาผมเข้ามาผมก็ดีใจแล้วครับแค่นี้น้อง183ของพี่ชอบโฟพี่พูดเลยว่าพี่ชอบโฟจริงๆมีหลายคนที่พี่ชอบไม่ใช่แค่โฟแล้วก็เด็กทั้ง4คนที่เข้ามาเนาะแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละว่าพี่มีคาแรคเตอร์บางอย่างที่แอบคิดในหัวเพราะฉะนั้นก็จะมีคนไหนที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วโฟเป็นเด็กคนหนึ่งที่น่าสนใจก็หลังจบถ่ายรายการแบบสักประมาณอาทิตย์หนึ่งว่าอาทิตย์2 อาทิตย์เขาก็โทรมาว่าแบบผ่านเข้ารอบแต่ว่าแบบเหมือนไม่ได้เป็นผู้ชนะแต่ว่าเขาสนใจผมแบบอยากให้มาลองดูอะไรพวกเนี้ยประมาณนั้นแล้วเราตอบปั๊บเลยผมก็ตกลงเลยบอกว่ารอจังหวะนี้มานานแล้วรอจังหวะนี้มานานแล้วอ่ะพี่อยากเมาโฟที่ออนไปอ่ะทีมงานช่วยนะอาจจะเป็นเพราะเราร้องเพลงดีด้วยคุณก็ไม่น่าเป็นแซวเขานะอันนี้บอกเลยนะเราอยู่เฉยๆอันนี้อยู่เลยป่ะทุกคนคะโฟร้อง2 รอบนะเพลงอ่ะร้อง2 รอบรอบแรกก็คือร้องไปขำไปหัวเราะไปร้องไห้ไปไม่รอดเนอะเราก็เลยเหมือนร้องอีกสักรอบซึ่งพี่ส่งก็ช่วยแล้วอย่างนี้แต่ว่าก็ไม่รอดได้ร้องเพลงกี่รอบอ่ะเขาผมว่า3-4 รอบเขาคือคนแรกผมคือคน2ผมเห็นแล้วไม่เข้าใจว่าคนแรกตื่นเต้นเสมอแล้วกรรมการคือใครพี่สงกรานต์แชมป์เดอะวอยซ์แล้วเพลงที่ได้อ่ะเขาเป็นคนแต่งด้วยใช่แล้วเขาบอกว่าเพลงที่ผมได้มันยากมากใช่ยากแบบยากอันดับต้นๆที่แบบมีให้เลือกเลยยากที่สุดเลยมันเป็นดวงไงกับฉลากเนาะแล้วผมเป็นคนแบบไม่ค่อยกล้าร้องเพลงไม่ค่อยมีความมั่นใจในการร้องเพลงด้วยก็เลยแบบแววมาเต็มผมรู้สึกเอาใจช่วยเพราะเขาได้ร้องตั้ง2 หรือ 3 รอบนะเขาแบบไม่อยากร้องเลยเขาโดนบังคับร้องให้ร้องตั้ง2-3 รอบคือผมมารู้สึกว่าเขาได้ยังไงก็ได้แต่พอเขาร้องเพลงผมก็แอบคิดนิดนึงการแสดงอะไรไม่มีเลยเหรอโฟกัสร้องเพลงเลยเหรอการแสดงผมเป็นอาจจะมีแบบสมมติว่าแบบผมมั่นใจว่าเขาได้แบบ99%แต่พอเห็นร้องเพลงอาจจะเหลือ97อย่างเงี้ยไม่แต่ว่าในพาร์ทของการแสดงทำได้ดีนะทำได้ดีเอางี้ดีกว่าระหว่างการแสดงกับร้องเพลงคุณตื่นเต้นไหนสุดไม่น่าถามไม่ได้เลยพี่ส่งใจให้สุดๆแบบว่าโฟเอาเลยโฟร้องรอบ2มันได้เฮ้ยผมได้ข่าวว่าพี่ส่งเขาใบ้เนื้อเพลงให้คุณด้วยนี่ใช่เขาพยายามแบบอย่างนี้นะอย่างนี้คนละการเวลาครับขอสักท่อนมาขึ้นไงอ่ะตื้ออะไรกันบ้างอันนี้มั่วอันนี้มั่ว
ผมลืมเนื้อ แต่ แล้ว โคตรเชียร์ เพลงร้องยากจริงเพลงร้อง ยากจริง โฟเป็นเด็กน่าเอ็นดู พี่ใช้คำนี้แต่พี่อยากได้โฟที่โตขึ้นอีกนิดนึงก็เลยบอกว่ามาเรามาลองทำงานด้วยกันดีกว่าและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ183ทุกคนคงไม่คิดว่าโฟเป็นผัว อันนี้พี่มีคำถามถึงทางบ้านทุกคนคิดว่าโฟเป็นผัวหรือเปล่าคะถ้าโฟเป็นผัวลองกด2เป็นเมียกด1นี่เราแบบกำหนดคำตอบเลย คือได้เพลงโฟก็ผมก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ คนแต่งยังออกตัวเลยว่าเพลงยากที่สุดอ่ะ ก็ร้องไม่ได้ดีถ้าได้เพลงโฟนะผมพูดเลยตอนนั้นคือแบบ สละสิทธิ์เลยเหรอสละสิทธิ์เลยเหรอสละสิทธิ์เลยเหรอ คือตอนนั้นอาจจะโฟกัสแค่ตอนแค่แสดงอ่ะแล้วเพลงก็คือปล่อยเบอร์ ไม่รู้เห็นชื่อเพลงพวกคุณไม่เอาแล้วไม่เอา เดินออกจากห้องเลย เดินออกจากห้องเลย ก็ดีใจมากครับที่เขาแบบเห็นว่าผมสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้อีก แล้วก็ขอบคุณที่เลือกผมเข้าบ้านมีไมวายครับผมสัญญาผมจะทำตัวให้ดีๆ แล้วก็พยายามเยอะๆขอบคุณครับ เอาเป็นว่าหาเพื่อนที่จะร่วมเดินทางไปกับโฟมันยากนิดนึงเพราะว่าความ183เนอะพี่ก็เลยบอกว่ามาเรามาทำงานด้วยกันแล้วเราหาไปด้วยกันดีกว่าก็ยังไงก็ฝากเอ็นดูน้องโฟน้องชายผมนะครับ น้องชายเราไม่ใช่เหรอ น้องมีความพยายามมาก พี่เราโดนแย่งน้องชาย เหรอเฮ้ยน้องชายผม น้องชายผม เฮ้ย เอา สักหน่อยไหม น้องชายพวกเราหมดเลยไง ก็ฝากน้องเล็กของพวกเราด้วยนะครับน้องโฟครับผม เป็นน้องชายของทุกคนเลยครับผมฝากพี่ชายผมด้วยแล้วนะครับผมพี่โฟครับ สิ่งที่พี่อยากจะรีวิวตอนนี้คือเหนื่อยจังเลยทำไมมันถึงซนกันขนาดนี้ เด็กผู้ชาย4คนทำไมมันซนกันขนาดนี้คนนึงพูดไม่หยุดอีกคนนึงหิวไม่หยุดคนนึงนอนไม่หยุดค่ะวันนี้สนุกมากเลยค่ะหัวหมุนมากเลยเพราะว่าแต่ละคนมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างน่ารักสุดๆ อันดับแรกเราบินไปถึงเกาหลีตอนเช้านะคะทุกคนพอเราเข้าไปถึงเช้าเสร็จปุ๊บเราก็นั่งรถจากทาง DA ที่ส่งมารับไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายเลยเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะหลังจากกินอาหารบนเครื่องตอนเที่ยงคืนเราก็จะไม่ได้กินอะไรเราจะอดเพราะว่าเพื่อที่จะต้องตรวจเลือดดังนั้นแล้วน้องจะยังไม่ได้กินอะไรและการบินกลางคืนทุกคนรู้อยู่แล้วมันเพลียมันจะง่วงดังนั้นแล้วพอไปถึงเสร็จปุ๊บเริ่มมีการคอนซัลท์เจอคุณหมอมันจะมีคนนึงนั่งอย่างเงี้ยจนเพื่อนคอนซัลท์เสร็จซึ่งคนนั้นคือวอร์ม ซึ่งคนนั้นคือวอร์มแล้วก็ใครนะแล้วก็กินไม่หยุดจริงๆพี่ว่าน่าจะเดาได้นะก็ไม่ยากนะกินไม่หยุดคือใครก็หิวแหละมีพูดไม่หยุดใช่ไหมจริงๆพี่พูดไม่หยุดมันก็เป็นกันทุกคนปะณตอนนั้นพี่ยังพูดจริงนะพี่ก็จำไม่ได้เพราะพี่ก็เพลียพี่ก็ง่วงเหมือนกันพี่ก็นั่งอยู่เข้าไปในร้านใช่ปะเข้าไปกงชาแล้วก็ทุกคนซื้อน้ำพี่สั่งคนแรกเรียบร้อยแล้วพี่ก็นั่งแล้วพี่ก็มองมันก็มี energy เนอะมันก็เดินต้องถ่ายรูปนั่นนู่นนี่เรานั่งอยู่แค่เนี้ยเอาเลยเหมือนนั่งเป็นแม่นั่งมองหน้าเอาเลยจ้าเลยแต่ก็นิดนึงอะเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนตอนเริ่มทำซีรีส์พี่ก็ยังเลข2แต่ตอนนี้พี่ก็นำหน้าได้เลข3มาสักพักแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆใหม่ๆที่เจอก็พี่เป็นรุ่นแม่ได้อะประมาณนั้นใช่ค่ะอะไรที่พี่ห้ามไอพิวทำทุกอย่างค่ะแต่ว่าแม่เอ็นดูพิวมากเลยมากๆเอ็นดูแบบอยากยิ้มหัวแย่แล้วไม่ได้คิดอะทำไงดีลืมพี่ยังไม่รู้อนาคตพี่เลยจะรู้อนาคตน้องได้ยังไงฝากน้องๆใช่ไหมพี่ว่าเส้นทางเนี้ยมันเป็นเส้นทางที่เหมือนจะสั้นก็สั้นเหมือนจะยาวก็ยาวนะเมื่อทุกอย่างมันเข้ามามันอาจจะเกิดขึ้นปุบปับถ้ามันน้องก้าวไปในจุดที่ถูกต้องมันแบบเขาทุกอย่างเข้ามาประเดประดังปุบปับเลยทุกอย่างที่ตัวเองต้องการเข้ามามันก็ดีกับน้องแต่ว่าอยากให้น้องคิดถึงวันแรกๆที่ถามตัวเองว่าทำไมเราถึงอยากทำงานวงการนี้ทำไมเราถึงอยากเป็นนักแสดงทำไมเราถึงก้าวมาถึงจุดนี้เนาะแต่ถ้าเส้นทางนี้มันยาวไกลกว่าที่จะถึงจุดที่ใช่อยากให้พยายามต่อไปพี่ไม่สามารถบอกได้ว่าอนาคตแต่ละคนจะเป็นยังไงพี่ยืนยันได้แค่ว่าพวกพี่และมีไมวายจะทำดีที่สุดเพื่อที่จะส่งน้องไปถึงจุดนั้นแต่จะก้าวไปถึงจุดนั้นไหมอาจจะต้องพึ่งพาตัวเองด้วยนะคะเด็กๆแล้วก็แต่ว่าพี่ยืนยันแหละว่าพวกพี่จะทำให้ดีที่สุดค่ะพี่เจนดูแลดีมากการไปเกาหลีรอบนี้พวกเราได้รับการดูแลที่ดีมากๆค่ะไม่ใช่แค่น้องเป็นทั้งทีมงานทั้งตัวเมย์เองเนาะแล้วก็การแนะนำพี่ชอบคำแนะนำของทาง DA มากๆพี่ยังไม่เคยเล่าเนอะว่าทำไมพี่รู้จัก DA พี่ไปทำ ชัดปะคือพี่ไปทำพี่ยอมรับเลยพี่ไปทำโครงหน้าหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าพี่ไปทำโครงหน้ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งปีที่แล้วที่พี่ปากเบี้ยวพี่ก็เลยได้รู้จักกับทาง DA แล้วพี่ก็เลยมั่นใจว่าโรงพยาบาลนี้แหละคือโรงพยาบาลที่
มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอนและพี่ชอบคำแนะนำครั้งแรกที่พี่ไปพี่ถามว่าพี่อยากทำตาหมอบอกว่าปัญหาของคุณไม่ใช่ตาคือหน้าผากตกคุณเอนโดไทก่อนไหมแล้วตาเอาค่อยว่ากันอะไรเงี้ยซึ่งพี่รู้สึกว่ามันเป็นคำแนะนำที่ไม่ใช่ว่าเราเดินเข้าไปแล้วบอกว่าอยากทำตาแล้วเขาทำตาให้เราเลยเขาดูก่อนว่าปัญหาจริงๆที่เราเกิดขึ้นมันคืออะไรหลังจากนั้นพี่ก็เลยรู้จักพี่เจนพี่ชอบการทำงานพี่เจนมากเลยนะคือพี่เจนยังคงเอกลักษณ์ของคนคนนั้นเอาไว้ทุกคนยังรู้ว่าพี่เป็นพี่อ่ะไม่ใช่แบบนี่ใครอ่ะทุกคนก็ยังรู้เห็นว่าน้องๆที่เดินมาก็อ๋อนี่วอร์มนี่พิวนี่แบงค์นี่มาร์ททุกคนมีเอกลักษณ์ของตัวเองที่ยังครบถ้วนไม่ได้เปลี่ยนเป็นคนอื่นซึ่งพี่ชอบมากๆในการที่แบบเราแก้ไขให้ทุกอย่างดีขึ้นให้ตัวเราดีขึ้นบุคลิกเราดีขึ้นแต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนความเป็นตัวเราออกไปจนแบบคนจำไม่ได้พี่ก็เลยยังยืนยันว่าพี่แบบไว้ใจค่ะทาง DA มากๆค่ะแต่พี่อยากจะบอกว่าพี่เอาชีวิตตัวเองไปรีวิวค่ะพี่จ่ายเงินนะจ๊ะพี่ไม่ได้ทำฟรีเพราะฉะนั้นอันนี้พี่ไม่ได้รีวิวเป็นว่าไม่มีโฆษณานะจ๊ะ ก็ขอบคุณทาง DA ด้วยนะครับที่ดูแลพวกเรา4คนเป็นอย่างดีแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามรายการ The Apollo Project นะครับนี่ก็เป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ขอบคุณพี่เมย์มากเลยนะครับที่ให้โอกาสพวกเรา4คนนะครับไปปรับบุคลิกภาพที่เกาหลีนะครับก็ขอขอบคุณมีแมวายนะครับที่ให้โอกาสพวกเรา4คนได้เป็นนักแสดงในค่ายเปิดโอกาสให้เราได้ลองทำในสิ่งที่เราอยากทำได้ลองแสดงได้ลองร้องเพลงช่วงเวลาที่เดินทางมาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มีค่าแล้วก็คุ้มค่ามากๆครับที่เรายอมลงทุนกันไปเนาะแล้วก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามมาจนถึง EP นี้นะครับแล้วก็เราติดตามผลงานในอนาคตต่อไปนะครับใช่ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดครับก็หวังว่าอนาคตทุกคนจะคอยส่งกำลังใจให้พวกเราในผลงานต่อๆไปในอนาคตของพวกเรารับรองว่ามีออกมาให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันครับทุกคนไปก่อนครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับพี่อยากฝากกันเรื่องศัลยกรรมเป็นเรื่องของบุคคลนะคะคือคนที่จะทำพี่ไม่เคยเป็นคนหนึ่งที่ห้ามอ่ะคุณอยากทำคุณทำคุณไม่อยากทำคุณก็ไม่ต้องทำเพราะนั่นคือหน้าของคุณดังนั้นแล้วมันคือการตัดสินใจของเรามากกว่าว่าเราอยากจะเปลี่ยนไหมหรือเรายังรักความเป็นตัวเองของเราตรงนี้ซึ่งสำหรับพี่ไม่มีถูกไม่มีผิดดังนั้นใครอยากทำหรือไม่ทำอยู่ที่บุคคลเพราะพี่ก็ใช้เวลา30กว่าปีกว่าพี่ตัดสินใจว่าพี่จะทำเหมือนกันมันก็นานมากๆกว่าที่พี่ตัดสินใจว่าพี่จะทำเนาะพี่อยากจะขอบคุณทุกคนที่ดูรายการนี้ขอบคุณมากๆที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางที่น้องๆเริ่มก้าวเดินเนาะเพราะว่านี่คือจุดแรกจริงๆคือทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นจุดแรกของน้องคนนึงก่อนที่จะแบบก้าวเข้าสู่เส้นทางการแสดงจริงๆซึ่งอันเนี้ยทุกคนได้เห็นตั้งแต่ต้นตั้งแต่แคสติ้งตั้งแต่การปรับบุคลิกแล้วก็อยากให้ทุกคนร่วมกันเชียร์น้องๆว่าหลังจากนี้น้องๆจะมีผลงานอะไรจะเล่นเรื่องอะไรจะมีอะไรก่อนผลงานที่จะเป็นซีรีส์ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่อยากให้ทุกคนช่วยให้กำลังใจน้องๆเหล่านี้ด้วยนะคะทุกคนพยายามมากๆการก้าวไปถึงจุดหนึ่งได้มันใช้ความพยายามหนักมากๆเหนื่อยมากๆก็อยากขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทางนักแสดงทีมงานแล้วก็มีไม่ไหวค่ะตลอดการเดินทางที่ผ่านมาจากวันแรกที่พวกเขาเป็นเพียงชายหนุ่มธรรมดาที่มีความฝันวันนี้พวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความกล้าความพยายามและโอกาสสามารถเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาได้จริงเพราะการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นมันคือการเติบโตการเรียนรู้และการค้นพบตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดและพวกเขาพร้อมแล้วที่จะก้าวออกไปในเวอร์ชั่นที่มั่นใจกว่าเดิมกับจุดเริ่มต้นของพวกเขา The Apollo Project ขอขอบคุณทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและทีมงานจากโรงพยาบาล DA Plastic Surgery โรงพยาบาลศัลยกรรมชั้นนำในประเทศเกาหลีใต้ที่ได้ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นพร้อมมอบการดูแลอย่างใส่ใจให้กับเหล่า The Apollo Project ตลอดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในครั้งนี้และขอขอบคุณสำหรับการติดตามทุกก้าวของเหล่า The Apollo Project ตลอดการเดินทางที่ผ่านมาสามารถติดตามเรื่องราวและทุกโมเมนต์ของ The Apollo Project ได้ในทุกตอนทาง YouTube มี My Why Official